สวัสดีค่ะทุกคน ครูโบค่ะก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งนะคะที่ครูโบกินบ่อยๆก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่หรือบะหมี่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคนรู้จักก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกไหมก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกคืออะไรก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมันก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาจะขี่ไปตามซอยแล้วก็ขายตามบ้านตามหมู่บ้านเราเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเพราะว่าเขาจะมีไม้สองอันแล้วก็เอามาเคาะกันเสียงมันก็จะดังป๊อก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 เพื่อจะบอกให้ลูกค้ารู้ว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมาแล้วนะใครอยากจะกินบ้างออกมาจากบ้านเร็วป๊อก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 ที่บ้านเก่าของครูโบอ่ะมันจะมีก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมาขายหน้าบ้านตอนเที่ยงครูโบเป็นลูกค้าประจำของเขากินทุกวันเวลาเขามาถึงหน้าบ้านครูโบอ่ะเขาก็จะจอดรออยู่ข้างหน้าบ้านครูโบเพราะเขารู้ว่าครูโบจะต้องวิ่งออกไปซื้ออย่างแน่นอนป๊อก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 มาแล้วครูโบก็วิ่งเข้าไปในครัววิ่งเข้าไปเอาชามในครัวออกมาใส่ก๋วยเตี๋ยวคนขายก๋วยเตี๋ยวก็จะทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ชามให้เราก็จะเอาก๋วยเตี๋ยวเข้ามากินในบ้านไม่ใช่แค่ครูโบที่เป็นลูกค้าประจำนะพี่น้องครูโบน้าของครูโบก็เป็นลูกค้าประจำของเจ้านี้ด้วยแต่ใครมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันน่ะทุกคนมันก็ต้องอยากกินอย่างอื่นบ้างใช่ไหมป๊อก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 ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเหมือนเดิมเขาก็จอดรอครูโบอยู่ที่หน้าบ้านป๊อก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 รอเราสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมไม่ออกมาจากบ้านป๊อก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 ครูโบอยู่ในบ้านทุกคนแต่ครูโบอ่ะไม่ได้อยากกินอ่ะวันนั้นมันไม่ได้อยากกินทำยังไงอ่ะกลัวว่าเขาจะเห็นเกรงใจเขากลัวว่าเขาจะรู้สึกเสียใจเราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังครูโบก็วิ่งเข้าไปในห้องครัวแต่ไม่ได้วิ่งไปเอาชามมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะวิ่งไปแอบป๊อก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 เขาก็รอไงชะเง้อแล้วชะเง้ออีกเอ๊ะทำไมไม่ออกมาอ๋อสงสัยไม่อยู่บ้านไปดีกว่าก็ขี่รถไปป๊อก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 โอ๊ยป๊อกป๊อกไปแล้วครูโบก็ออกมาจากในห้องครัวครูโบคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกที่ครูโบทำนะคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่ครูโบวิ่งไปแอบในห้องครัวเพราะว่ากลัวคนขายก๋วยเตี๋ยวเสียใจที่เราไม่ได้ซื้อของเขาครูโบคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกแต่น้าครูโบอ่ะน้าครูโบอ่ะก็บอกเหมือนกันว่าเออตอนก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมานะน้าก็วิ่งไปแอบในห้องครัวเหมือนกันมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวแล้วนะทุกคนน้าเราก็ทำแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ครูโบไม่ใช่แค่น้าของครูโบพี่น้องของครูโบก็ทำแบบนี้ด้วยทุกคนลองนึกภาพนะป๊อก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 ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ววันนี้เราไม่ได้อยากกินครูโบก็วิ่งไปหลังบ้านไปแอบในห้องครัวแต่ถ้าวันไหนอยู่กับน้าป๊อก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 ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครูโบกับน้าสองคนก็วิ่งไปแอบในห้องครัวด้วยกันสองคนแอบด้วยกันหรือวันไหนที่เราอยู่ด้วยกันหลายคนน่ะครูโบน้าแล้วก็พี่น้องอ่ะทุกคนนะก็จะวิ่งเข้าไปในห้องครัวแล้วก็แอบอยู่ในห้องครัวจนกว่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกจะไปอ่ะอ๋อไม่อยู่บ้านไปดีกว่าป๊อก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 
ทุกคนก็ค่อยออกมาจากที่ซ่อน ทุกวันนี้ครูโบก็ยังติดนิสัยแบบนี้นะครูโบแบบไม่อยากทำให้คนขายของเสียใจอะเวลาที่ครูโบไปตลาดครูโบก็จะมีร้านที่ซื้อบ่อยๆเป็นลูกค้าประจำของเขาแต่ถ้าวันไหนไม่ซื้อครูโบไม่กล้าเดินผ่านหน้าร้านเขานะครูโบก็จะเดินอ้อมไปทางอื่นอะแม้ว่ามันจะไกลกว่าก็ตามครูโบคิดว่าถ้าไปเดินผ่านหน้าร้านเขาเราไม่ซื้อมันแบบเหมือนกับให้ความหวังเขาว่าไม่อยากทำให้เขาเสียใจวันนี้บายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายบายค่ะป๊อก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 บายบายค่ะ